สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะหยกไทยพาเพื่อนๆมาเลาะชมบรรยากาศริมทะเลนะคะชมเรือไปนะคะเพื่อนๆค่ะยามเที่ยงนะคะบรรยากาศยามเที่ยงเพื่อนๆค่ะก็ยังมีหมอกอยู่นะคะเพื่อนๆมองอะไรไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆตอนนี้เริ่มมีเรือสินค้าเริ่มมาอยู่ฟากโน้นนะคะเพื่อนๆน้ำทะเลเงียบสงบเพื่อนๆเรือไม่ค่อยมีวิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเรือลำนี้ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรนะคะเพื่อนๆติดเครื่องทำอะไรเสียงดังเพื่อนๆอาจได้ยินนะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่าเขาทำอะไรนะบรรยากาศยามเที่ยงรู้สึกว่าจะสงบเงียบไปหน่อยเพื่อนๆตรงนี้เป็นหัวเกาะนะคะตรงนี้เป็นท้ายเกาะเล็กๆค่ะเพื่อนๆเห็นปะเห็นอยู่ไกลๆเรือสินค้าเล่นผ่านมีประภาคารปักอยู่ท้ายเกาะเพื่อนเห็นเรือสินค้าอยู่ไกลๆเพื่อนแดดดีมากๆเลยเพื่อนๆค่ะแดดดีแต่ท้องฟ้าไม่ค่อยท้องทะเลไม่ค่อยแจ่มใสนะคะเพื่อนๆจะมีหมอกตลอดเวลานะคะถ้าแจ่มใสต้องฝนตกลงมาค่ะแต่นี่ฝนมันไม่มาฝนมันไม่ตกไม่ใช่ฝนมันไม่มาฝนมันไม่ตกเพื่อนเห็นนกกระยางเรือบางลำก็เริ่มออกสู่ท้องทะเลใหญ่บรรยากาศเงียบเรือไม่ค่อยมีวิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะท้องทะเลจะเงียบไม่ค่อยมีคลื่น
มีแต่เรือจอดนะคะตอนนี้เรือจอดค่ะเพื่อนบรรยากาศยามเที่ยงนะคะเพื่อนๆอันนี้เรือสินค้าจะวิ่งอยู่ฟากนู้นนะคะเพื่อนๆมีเรือสีขาวลำสีขาวกำลังวิ่งมาจะเข้าอ่าวอาบดินนะคะจอดท่านะคะมีท่าเรือค่ะเสียงดังมาแตะไกลเลยเพื่อนๆเรือลำนี้สีขาวเนี่ยเสียงดังมาแตะไกลเลยเริ่มจะเข้ามาจอดที่อ่าวอาบดินนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศร้อนแต่ร้อนไม่มากเพื่อนๆแต่ยังถ้าถึงเทศกาลกินบะจ่างไปแล้วอ่ะเพื่อนๆจะร้อนมาก30 องศานะคะเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ได้ถึงเทศกาลกินบะจ่างเพื่อนที่เลยเดือน 6ไปแล้วอ่ะฮ่องกงจะร้อนมากถือว่าร้อนเลยแหละอากาศจะร้อนมากเพื่อนๆเรือสีขาวเริ่มแล่นมานะคะเพื่อนๆยกไทยพาเพื่อนๆมาเลาะริมทะเลบรรยากาศยามเที่ยงนะคะยามเที่ยงลงถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่งก่อนจะไปทำงานนะคะเรือลำสีขาวเนี่ยเห็นไหมสีขาวแล้วก็กำลังวิ่งมานอนเหลืองสีเหลืองน้ำเงินนะคะลำนี้สีขาวยืนตรงนี้จะได้มุมแค่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆมุมไม่ได้เดี๋ยวทะเลเพื่อนๆได้มุมแค่ตรงนี้ติดกำแพงลวดน้ำ บ
ก็ยังมีหมอกนะคะเพื่อนๆยิ่งตอนเย็นนะไม่ต้องเห็นอะไรเลยเพื่อนๆบางครั้งก็ถ่ายคลิปไม่ได้มองไม่เห็นอะไรเลยอะตอนเย็นนะเพื่อนๆคะเรือยังไม่เห็นเรือเพื่อนๆโรงงานผลิตไฟฟ้าถ่านหินก็มองไม่เห็นนะเพื่อนๆเขามองไม่เห็นมันขาวไปหมดนะอากาศร้อนก็จริงแต่ก็ชื้นนะเพื่อนๆไม่ทราบว่าเรืออะไรประดับประดาก็สวยเลยสีแดงแดงลิดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพราะเรือใหญ่ไม่ค่อยมีมาเพื่อนๆสีแดงลำสวยประดับประดาด้วยธงสีแดงอย่างนั้นเริ่มมีคลื่นแล้วมีคลื่นเป็นระลอกพอเรือเล่นทะเลจะมีคลื่นแรงก็เพราะว่ามาจากเรือนี่แหละที่ทำให้มีคลื่นนะคะเพื่อนๆว่าแต่เมืองไทยร้อนที่ดีกว่า125 องศานี่ก็ร้อนตับแลบแล้วสีแดงประดับประดาราคาสวยด้วยนี่เลยสินค้าทำไปนู่นแล้วส่วนทางนี้เรือวิ่งเข้าเกาะอ่าววิ่งเข้าอ่าวเอาจะบินเพื่อนๆเนี่ยเรือลำเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็นเรือเวลากลางคืนนะเขาเปิดไฟอ่ะท่องเที่ยวชมวิวมากกว่าเพื่อนก็มีเรือจอดมาค่อยกี่ลำนะคะเพื่อนๆตอนเที่ยงเรือจอดน้อยเพื่อนๆแต่ตอน
ย็นอีกทีต้อง ถ้าจะให้เยอะต้องถ้าจะให้เยอะเลยนะเพื่อนๆนู่นพายุเข้าอ่ะช่วงพายุเรือเนี่ยจะมารวมตัวกันหมดเพื่อนๆอยู่ในอ่าวเพราะหลบพายุไงทีแรกว่าจะไปถ่ายตรงชายหาดหินแล้วเพื่อนๆแต่นี่มันเที่ยงเดี๋ยวเข้าไปทานทำงานนี่ก็อีกลำหนึงเพื่อนปักธงสีแดงไว้ต้องเข้าไปดูที่อ่าวในอ่าวอะที่เรือจอดแน่นเลยอะอ่าวอัลเบอร์ดินอะว่าเป็นเรืออะไรนะคะเพื่อนๆลำนี้ก็สีแดงแล้วก็ไปทางโน้นโน่นไปนู่นแล้วนู่นก็สีแดงเนี่ยเหมือนกันเลยดูนกกระยางได้ปลาบ้างเปล่าไม่รู้นกกระยางบินไปก็บินมาวันหนึ่งจะได้สักกี่ตัวส่วนมากคนตกเบ็ดนะเขาได้ปลาตัวเล็กๆอ่ะเขาจะโยนให้นกกระยางนี่นกกระยางเนี่ยพอรู้ว่าตรงนี้มีที่กินเขาก็จะมาคอยรับส่วนแบ่งที่คนตกปลาเขาโยนไว้ก็จะบินมาเก็บเอาไปกินนะคะเพื่อนๆเรือเล็กไม่ค่อยมีวิ่งเท่าไหร่มันเป็นช่วงเวลาถ้าเป็นช่วงเวลาเย็นนะคนจะเลิกงานเพื่อนๆนั่งเรือกลับบ้านข้ามเกาะไปเกาะลำมานะคะบางครั้งก็นั่งจากเกาะลำมาที่อัลเบอร์ดินนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเรือปักธงแดงเนี่ยลำนี้ลำที่2นะไปแล้ว1ลำนะคะ เ
ที่ยวอย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะแต่สงกรานต์อากาศร้อนแบบนี้ไม่น่าเที่ยวหรอกเพื่อนๆน่านอนอยู่กับบ้านเพื่อนๆรถก็เยอะอันตรายมีเรือไม่ทราบว่าไปไหนนะคะเพื่อนแล่นออกมานะคะเพื่อนแต่รู้สึกว่าเงียบเที่ยงเนี่ยทะเลจะออกเงียบมากจะมีเยอะอีกทีก็ช่วงเย็นเพื่อนเรือสินค้านับไม่ถ้วนเรียกว่าชักแถวมาเลยอะตอนบ่ายๆอะเพื่อนๆทะเลเริ่มมองไม่เห็นแล้วเพื่อนๆถ้ายิ่งอากาศเย็นตะวันตกรับทะเลนะคะเพื่อนๆจะยิ่งมองอะไรไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆไกลๆเพราะว่ามันจะมีออกเป็นหมอกสีขาวมาปกคลุมทะเลเพื่อนๆทำให้เห็นอะไรไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามีทั้งแดดมีทั้งฝนตกด้วยเนี่ยจะเห็นภูเขาชัดเจนภาพนี้จะชัดเพื่อนๆนี่ฝนมันไม่มี มันมีแต่ก็ตกไม่มากแต่ก็ไปตกที่อื่นนะคะเพื่อนจอดเป็นแถว1 2 3 5 ลำ 6 ลำ 7 ลำ 7 ลำตรงแค่กระจกตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย4 ลำเพื่อนฝาแฝดจอดคู่กันเลย4 ลำเพื่อนแฝด4นะคะเริ่มง่วงนอนเพื่อนบรรยากาศใต้ต้นไม้ตรงเสือก็สามารถนอนหลับได้สบายชายทะเลเพื่อนเงียบเรือขาดระยะป๊อกเขาทำอะไรเรือจอดแต่มีคนอาศัยอยู่ในเรือนะเพื่อนจอดพักผ่อนเรือมาจอดพักผ่อนเวลาเย็นแล้วก็ออกสู่ท้องทะเลใหญ่
โล่งดีจังเลยปกติเรือจะจอดบังนะนกนกนกผู้โดยสารนะคะเข้ามาอ่าวอาบดีนบรรยากาศยามเที่ยงนะคะเพื่อนๆเป็นเรือรับส่งโดยสารลำเล็กนะคะเพื่อนตรงนี้หัวเกาะโล่งตรงนี้เรือน้ำทะเลคลื่นทำให้เรือมาบังตรงนี้นะคะตรงท้ายเกาะเนี่ยจะมองไม่เห็นเรือไหลมารวมกันท้ายเกาะเรือเล็กก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะคะเพื่อนๆจะออกเงียบถ้าเป็นตอนเย็นน่ะเรือจะวิ่งไปมาเยอะแยะเพื่อนๆเรือขนส่งสินค้าก็น้อยเพื่อนๆที่จะแล่นผ่านมาทางนี้นะคะเพื่อนๆตอนเวลานี้ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะจะเยอะมีเรือแล่น
มนะคือว่าอากาศแบบอบอ้าวอะไรเหมือนพายุจะเข้าอะทะเลบรรยากาศยามเที่ยงนะคะเพื่อนๆเรือแล่นมาถึงตรงนี้แล้วดูในกลุ่มเรือกับเรือจอดเรียงแถวกันเกาะนู่นก็ให้มีนกกระยางนะคะช่วงนี้อากาศคงร้อนนกไม่ค่อยออกไม่ทราบไปหลบอยู่แถวไหนบินไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่ทราบนกไปบินมาคงไม่ได้เหยื่อหรอกเพราะไม่ได้โฉบลงน้ำทะเลนกพวกนี้จะมีพรสวรรค์ในตัวตาสามารถมองเห็นปลาในทะเลได้นะคะเพื่อนล่าเหยื่อมาแล้วบินมาแล้วไม่มีเหยื่อให้มองแล้วบินไปบินมาโฉบโฉบโฉบแตะน้ำทะเลแตะนานด้วยนะเท้าแตะน้ำทะเลแล้วก็มองหาปลาทางที่ไม่มีอะไรก็เกาะสามารถลอยตัวได้เนี่ยคู่นี้ก็มี3 ตัวแล้วนกมา3 ตัวนู่นเรือแล้วก็พี่ที่มาขับเล่นมาตอนนี้เห็นเรือสินค้ามาลิบๆเลยนานๆจะเจอวางเกาะตรงนี้ช่วงนี้เงียบไม่ค่อยมีเรือแต่มีเรือออกมาแล้วล่ะแต่ยังเล่นมาไม่ถึงเพื่อนๆ
ร้อนนะเพื่อนๆมันไม่มีแอร์มันมีแต่ไอน้ำทะเลเพื่อนๆถ้านั่งนะนกกระยางบินไปก็บินมานกใครต้องขอขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะเพื่อนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขโชคดีมีสุขนะคะเพื่อนๆเฮงๆรวยๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์ขอให้ปลอดภัยนะคะทุกที่ที่ไปนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเพื่อนๆลำเล็กจะเสียงดังนะลำเล็กจะเสียงดังมากวันๆมองทะเลก็จะต้องเห็นเรือเพื่อนๆเห็นทะเลเห็นภูเขาเพื่อนๆอยู่กับทะเลก็มองแต่เรือมองทะเลมองภูเขานะคะอยู่ทุ่งนาก็มีแต่มองต้นไม้ผักอยู่สวนก็มองต้นชาวสวนก็มองแต่ผลไม้ชาวนาก็มองแต่ทุ่งนาเพื่อนๆชาวทะเลก็มองเรือกับน้ำทะเลไปนะคะเรือหาปลายกไถต้องขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย